อยู่กับปัจจุบันขณะคืออยู่กับความจริงที่ไม่ปรุงแต่งชีวิตของคนเราส่วนใหญ่มักไม่ค่อยได้อยู่กับขณะนี้เรามักคิดถึงเมื่อวานที่ผ่านไปแล้วหรือไม่ก็พรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึงใจจึงเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาเหมือนคนที่เดินทางไกลแต่ไม่เคยพักแต่ในความเป็นจริงชีวิตไม่ได้อยู่ในอดีตและก็ไม่ได้อยู่ในอนาคตชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะนี้เท่านั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอดีตเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงผู้มีปัญญาย่อมอยู่เฉพาะปัจจุบันขณะคำสอนนี้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำสวยงามแต่เป็นหลักแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์เมื่อใจของเราจมอยู่ในอดีตเราจะมีแต่ความเสียใจความโกรธความเสียดายเมื่อใจเพ้อหาอนาคตเราจะมีแต่ความกังวลความกลัวความคาดหวังแต่เมื่อใจอยู่กับปัจจุบันขณะเราจะเห็นความจริงของชีวิตเห็นสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นไม่ต้องตีความไม่ต้องแบกไม่ต้องปรุงแต่งแค่เห็นอย่างที่มันเป็นแค่รู้อย่างที่มันเกิดขึ้นจริงยกตัวอย่างให้เห็นภาพลองนึกภาพง่ายๆเวลาคุณจิบกาแฟสักแก้วถ้าใจคุณคิดถึงเรื่องเมื่อวานหรือกังวลเรื่องงานพรุ่งนี้รสกาแฟในมือก็ไม่ต่างจากน้ำเปล่าเพราะใจคุณไม่อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าในขณะนั้นคุณวางความคิดทั้งหมดแล้วรู้ตัวว่ากำลังจิบกาแฟอยู่รู้รสกาแฟอุ่นๆที่แตะลิ้นรู้กลิ่นที่ลอยขึ้นมาแตะจมูกนั่นแหละคือการอยู่กับปัจจุบันขณะและมันคือการอยู่กับความจริงความจริงของสิ่งที่กำลังมีอยู่ทำความเข้าใจเรื่องความจริงความจริงในที่นี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับไม่ใช่ธรรมะที่อยู่ไกลโพ้นแต่คือความจริงของสิ่งที่ปรากฏในตอนนี้เสียงที่ได้ยินภาพที่เห็นความรู้สึกที่เกิดในกายความคิดที่ผุดขึ้นในใจทั้งหมดนี้คือของจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่เรามักจะไม่เห็นมันเพราะเราหลงเข้าไปเป็นมันเมื่อเห็นก็เผลอไปเป็นผู้ดีใจหรือผู้เสียใจเมื่อได้ยินก็กลายเป็นผู้ชอบหรือผู้ไม่ชอบเมื่อคิดก็หลงเชื่อว่าความคิดนั้นคือตัวเราถ้าเพียงแต่เรามีสติรู้ทันรู้ว่ากำลังคิดรู้ว่ากำลังรู้สึกใจจะวางลงจากการแบกอารมณ์ทั้งหลายใจไม่ต้องเหนื่อยกับสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกต่อไปการอยู่กับปัจจุบันขณะไม่จำเป็นต้องไปนั่งหลับตาบนเขาหรือในป่าเราทำได้ในทุกลมหายใจทุกการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันเมื่อเดินรู้ว่าเดินเมื่อกินรู้ว่ากินเมื่อพูดรู้ว่าพูดเมื่อคิดรู้ว่าคิดลองฝึกดูง่ายๆวันหนึ่งแค่หยุดสักนิดแล้วถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันอยู่กับอะไรถ้าใจเผลอไปในอดีตก็เพียงรู้ว่าอดีตกำลังผ่านเข้ามาในใจถ้าใจเผลอไปในอนาคตก็เพียงรู้ว่าความคิดกำลังไปข้างหน้าเพียงแค่รู้ไม่ต้องห้ามไม่ต้องดึงรู้เฉยๆใจจะค่อยๆกลับมาที่ปัจจุบันเองเมื่อใจอยู่กับปัจจุบันขณะใจจะเบาไม่ต้องแบกเรื่องที่ผ่านไปไม่ต้องกังวลเรื่องที่ยังไม่มาความทุกข์จึงลดลงเพราะทุกข์เกิดจากการแบกแต่ปัจจุบันขณะไม่มีอะไรให้แบกมันเป็นแค่ขณะเดียวที่บริสุทธิ์เรียบง่ายและสงบและเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้นเราจะพบว่าความสุขจริงๆไม่ได้อยู่ในสิ่งภายนอกแต่มันอยู่ในความไม่ทุกข์ของใจที่รู้จักวางดังนั้นการอยู่กับปัจจุบันขณะคือการกลับมาอยู่กับความจริงของชีวิตความจริงที่ไม่ต้องปรุงแต่งความจริงที่ไม่ต้องตีความแค่รู้แค่เห็นตามที่มันเป็นและเมื่อใจไม่ต้องหนีไปไหนไม่ต้องวิ่งตามอดีตไม่ต้องเพ้อถึงอนาคตใจก็จะได้พักได้อยู่กับความสงบที่มีอยู่แล้วในตัวเราเองสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านลองฝึกดูนะครับไม่ต้องพยายามมากแค่ทำเล่นๆแค่รู้บ่อยๆรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่รู้ว่ากำลังรู้สึกอย่างไรเมื่อสติอยู่ใจจะอยู่กับความจริงและเมื่อใจอยู่กับความจริง
ใจจะไม่ทุกข์อยู่กับปัจจุบันขณะคืออยู่กับความจริงและอยู่กับความสุขที่แท้จริงเจริญในธรรมครับสาธุ